สวัสดีครับทุกคนพร้อมหรือยังวันนี้เราจะพุ่งทะยานไปกับพลังที่แรงที่สุดในจักรวาลพลังบริสุทธิ์พลังที่เปลี่ยนชีวิตคุณได้ทันทีนั่นคือความกตัญญูโลกหมุนไววุ่นวายสับสนหยุดจ้องสิ่งที่ขาดหยุดมองสิ่งที่หายเลิกโฟกัสความเจ็บปวดหยุดแล้วมองเห็นไหมลมหายใจแสงแดดสิ่งเล็กๆรอบตัวคุณนั่นแหละแค่เห็นคุณค่าพลังงานในตัวคุณก็สั่นสะเทือนพุ่งพรวดยกระดับทันทีไม่ใช่แค่คำว่าขอบคุณตามมารยาทแต่นี่คือการเปิดประตูปังเชื่อมต่อกระแสความมั่งคั่งจักรวาลไร้ขีดจำกัดไหลเข้าหาคุณขอบคุณจากข้างในลึกๆพลังงานลบสลายไปเหมือนหมอกโดนแดดหายวับนึกภาพตามส่งความกตัญญูออกไปตัวคุณเปล่งแสงสีทองอารามนี่คือแม่เหล็กดึงดูดคนดีโอกาสเด็ดเรื่องราวสุดยอดทุกอย่างไหลเข้ามามหัศจรรย์สุดๆรดน้ำมันเข้าไปเมล็ดพันธุ์ความสุขในใจคุณให้มันโตเป็นต้นไม้ใหญ่กันพายุกันความทุกข์คุ้มครองชีวิตคุณมาตั้งจิตลุยขอบคุณร่างกายขอบคุณเพื่อนขอบคุณบทเรียนขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้เราโตแล้วดูสิจักรวาลกอดคุณไว้มอบสิ่งดีๆให้แบบจัดเต็มประเมินค่าไม่ได้ไปครับเริ่มเลยทุกวินาทีมีค่าขอบคุณครับ